มูย่างซอสเกาหลีสบายดีไหมสบายดีครับแม่ทำงานอยู่ที่นี่สบายมากเลยครับแม่ดีแล้วลูกแม่นี่ก็เที่ยงแล้วกินข้าวแล้วยังล่ะลูกอย่าโหมงานหนักนะลูกนะทานข้าวเยอะๆแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะครับแม่แม่ครับวันนี้ผมกินหมูย่างซอสเกาหลีด้วยนะครับแม่อร่อยมากเลยครับหมูย่างซอสเกาหลีเฮ้ยทำไมถึงพูดโกหกแบบนั้นน่ะนั่นน่ะสิแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมอยู่ที่นี่ผมกินดีอยู่ดีครับแม่ดีแล้วลูกแม่ได้ยินแบบนี้แล้วแม่ก็สบายใจแม่คิดถึงลูกนะครับแม่ผมมาคิดถึงแม่นะครับครับแค่นี้ก่อนนะแม่ฟอดทำไมแกทำแบบนี้แกไปอวดรวยใส่แม่แกได้ไงอ่ะแกบอกว่าแกกินหมูย่างซอสเกาหลีอ่ะเหรอแต่ฉันเห็นแกกำลังกินไข่ต้มกับน้ำพริกตาแดงอยู่นะใช่นั่นแม่แกนะฟอดแกจะบอกว่ากินหรูอยู่สบายแกจะบอกกับใครต่อใครก็ได้แต่แกไม่ควรโกหกแม่แกแกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคือมันเป็นแบบนี้นะบีแจมฟอดแกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละแกโกหกใครก็ได้นะแต่แกโกหกตัวเองไม่ได้หรอกฟอดไปเถอะบีไม่น่าเชื่อเป็นคนแบบนี้เนาะแกโอ้นั่นสิสวัสดีครับผู้จัดการจ้าเป็นอะไรฟอร์ดมานั่งหน้าเศร้าเหงาหงอยอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรจริงหรือเปล่าวันนี้พี่สังเกตดูทั้งวันน่ะฟอร์ดดูแปลกๆไปนะคือผู้จัดการครับถ้าผมไปโกหกคนอื่นนะครับมันจะผิดไหมครับผู้จัดการโกหกหรอฟอร์ดจริงๆถ้าการโกหกมันก็ผิดนะแต่มันก็ต้องดูอีกแหละว่าเราโกหกอ่ะเพราะว่าอะไรถ้าเราโกหกอ่ะแล้วเพื่อต้องการผลประโยชน์เข้าตัวเองอ่ะมันผิดแน่นอนแต่ถ้าเราโกหกอ่ะเพื่อจะช่วยเหลือใครหรือทำให้ใครสบายใจอ่ะเจตนาของเรามันก็บ่งบอกอยู่แล้วอ่ะว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขามันก็ไม่ผิดหรอกฟอร์ดแต่ผมโกหกแม่นะครับผู้จัดการผมโกหกแม่ผมว่าผมอยู่ที่เนี่ยผมสุขสบายดีกินดีอยู่ดีได้กินหมูย่างซอสเกาหลีได้กินอาหารดีๆครับผู้จัดการแต่จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้กินอะไรพวกนั้นเลยครับผู้จัดการฟอร์ดถ้าเป็นพี่อ่ะพี่ก็คงจะทำเหมือนฟอร์ดเหมือนกันนะเพราะเราอ่ะอยากจะให้บุพการีอ่ะมีความสุขสบายใจความสุขของพ่อแม่อ่ะก็คือความสุขที่ได้เห็นลูกอ่ะอยู่ดีมีความสุขไม่ใช่หรอฟอร์ดอย่าคิดมากเลยแบบเนี้ยมันไม่เป็นบาปหรอกนะจริงเหรอครับผู้จัดการจริงสิแต่ถ้าเราโกหกหลอกเอาเงินแม่ก็ไม่แน่นะฟอร์ดขอบคุณผู้จัดการมากนะครับอย่าไปคิดมากเลยครับอ
ิญค่ะคุณแจงคุณนีคะคือตอนนี้ออเดอร์ของสินค้าโรงงานเราอะผลิตไม่ทันเลยค่ะแจงเลยจะขอเปิด OT ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยค่ะวันหยุดยาวมันจะดีเหรอคะคุณแจงพนักงานฝ่ายผลิตเขาก็อยากกลับบ้านกับภูมิลำเนาเขาหรือเปล่าคะแจงถามพนักงานทุกคนแล้วนะคะพนักงานทุกคนอะอยากมีรายได้ค่ะอย่างนั้นก็ได้ค่ะคุณแจงแต่ว่านี่ฝากคุณแจงอย่างนึงเนาะว่าใครจะมาทำอาหารในช่วงวันหยุดยาวฝากดูให้ด้วยนะคะได้เลยค่ะคุณนีงั้นแจงขอตัวนะคะค่ะขอบคุณค่ะคุณแจงหรอคะแม่กินแล้วครับแม่วันนี้ผมกินขาหมูเยอรมันครับอร่อยมากเลยครับแม่แม่ครับวันหยุดยาวเนี่ยผมไม่ได้กลับบ้านนะครับแม่แต่อีก2เดือนน่ะผมจะกลับไปกอดแม่ให้หายคิดถึงเลยนะครับครับแม่คิดถึงแม่นะครับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะได้ทั้งเงินได้ทั้ง OT ด้วยนะแกแบบนี้ดีเลยฉันจะได้มีเงินเยอะๆเอาไว้ให้แม่ฉันน่ะจ่ายค่ายาค่าปุ๋ยสักทีอะแกใช่แกฉันก็ดีใจนะที่ฉันจะได้รีบส่งเงินให้ทางบ้านจะได้ช่วยปลดหนี้ปลดสินทางบ้านก็จะได้สบายสักทีไงดีใจอะเฮ้ยหัวหน้าคะหัวหน้าขอบคุณหัวหน้ามากเลยนะคะที่ไปช่วยคุยกับทางบริษัทให้ค่ะเรื่องทำงานในวันหยุดนะคะใช่ค่ะดีใจมากเลยนะคะหัวหน้าที่เราจะได้เงินเพิ่มกันด้วยขอบคุณนะคะไม่เป็นไรจ้ะไปเข้างานกันเถอะค่ะแม่ครับผมคิดถึงแม่นะครับหลังสงกรานต์อ่ะผมจะกลับไปหาแม่นะครับดีน่ากินมากเลยอ่ะกับข้าวน่ากินมากเลยเนาะเมนูใหม่นะเนี่ยเดี๋ยวชิมหน่อยดีไข่อร่อยสมุนไพรอร่อยแน่นอนยำปลากระป๋องเฮ้ยมาชิมหน่อยสิแม่ครับทำอะไรกินครับวันนี้แม่ยำปลากระป๋องของโปรดลูกไงมาชิมมาชิมไหนคะแม่โอ้ยำปลากระป๋องของโปรดผมอ่ะอร่อยมากเลยลูกครับแม่โอ้ยอร่อยไหมเข้าหน่อยเข้าด้วยลูกเข้าด้วยอร่อยที่สุดเลยครับแม่
อากินอีกกินอีกกินเยอะๆลูกยังมีโอกาสอีกครั้งเลยลูกอาหารที่นี่มันสดมากกุ้งมังกรนี่ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเลยดีแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปบ้างไหมเนี่ยแดมแกกับฉันต้องตั้งใจทำงานอีกเยอะเลยนะอีกเยอะเลยนะนี่สิ่งที่เราทำใช้ไม่หมดเลยอ่ะแดมหัวหน้าครับใครเป็นคนทำอาหารมื้อนี้เหรอครับหัวหน้าอร่อยไหมฟอร์ดฟอร์ดอร่อยครับแกจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยก็กินกินไปสิทำไมนั่นสินี่รีบรีบกินจะได้มีแรงทำงานไงไม่ต้องสนใจหรอกใครจะทำก็ช่างเขาอร่อยก็กินเยอะๆนะฟอร์ดนะผมขอถามอีกรอบนะครับใครเป็นคนทำอาหารมื้อนี้ครับหัวหน้าผมอยากเห็นหน้าเขาครับแม่ทำเองค่ะก็คิดถึงลูกนะป่ะพาแม่ไปทานข้าวดีกว่านะป่ะนั่งทานข้าวด้วยกันนะคุณป้าคะป้าเชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะเชิญนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะคุณแม่เชิญเลยค่ะตอนนี้ไม่ทานด้วยกันเหรอคะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะคุณแจงตามสบายนะคะขอบคุณนะคะค่ะคุณป้าเยอะๆนะลูกฝีมือแม่เองครับแม่ครับเดี๋ยวผมไปตักข้าวให้นะครับแม่ปอดไม่เป็นไรนั่งกับแม่นี่แหละเดี๋ยวพี่ไปตักให้ขอบคุณครับหัวหน้าขอบคุณนะคะค่ะเดี๋ยวเจอกันสิครับปอดเขาบ่นคิดถึงแม่ทุกวันเลยค่ะ